เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวของทางกทมหลายท่านเนี่ยติดตามด้วยความรู้สึกว่าคุณชัดชาติเนี่ยแกทำอะไรบ้าง2 ปีที่ผ่านมาไม่เห็นมีผลงานอะไรเหมือนที่หาเสียงเอาไว้เลยเมื่อวานนี้หลังแถลงข่าวผู้ว่าชัดชาติก็ยังลงพื้นที่นะไปติดตามความคืบหน้าการปรับปรุงทางเท้าเอกมัยนะแล้วก็ไปตามดูว่าทางเท้าเอกมัยมีปัญหามานานนะมีการปรับปรุงอยู่แต่มีปัญหาเรื่องการก่อสร้างล่าช้ามีหลุมมีบ่อเมื่อวานนี้ก็ลงไปในพื้นที่ช่วงบ่ายนะครับเนี่ยอันนี้คือผู้ว่าชัดชาติก่อนหน้านั้นการแถลงข่าวครับผู้ว่าชัดชาติเนี่ยได้มีการแถลงผลงาน2 ปีนะหลายเรื่องที่ได้มีการแถลงไล่ไปตั้งแต่เอาประชาชนเป็นตัวตั้งนะเจ้าที่กทมเนี่ยหันหลังให้ผู้ว่าหันหน้าให้ประชาชนโอ้โหนี่สำนวนนี้เลยนะแล้วก็มีทัฟฟี่ฟ้องดูแก้ปัญหาไปแล้ว590,000 กว่าเรื่องนะกระจายอำนาจไปให้ประชาชนเอางบประมาณลงไปในชุมชนนะลงไปในเขตแล้วปัญหาเรื่องแก้ความไม่โปร่งใสเนี่ยสนับสนุนการปราบปรามการทุจริตเอาเจ้าหน้าที่ทุจริตออกไปแล้วเกือบ30 คนเนี่ยล่าช้าไม่โปร่งระบบล่าช้าไม่โปร่งใสเสียเงินแต่เวลานี่หัวใจเลยนะคือเมืองที่ทุจริตเมืองที่คอร์รัปชันเนี่ยไม่มีทางมีประสิทธิภาพได้เลยเพราะต้องเสียเงินกับเบี้ยใบ้รายทางคนมีเส้นถึงจะมีสิทธิ์มันไม่ได้อะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นั้นถ้าเกิดเราไม่พูดเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เพราะเราให้ความสำคัญเรื่องความโปร่งใสเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมากนะผมว่าเรามีเรื่องร้องเรียนต่างๆเข้ามา700 กว่าเรื่องมีมูล56 เรื่องเราไล่ออกไปแล้วนะไล่ออกให้ออกเนี่ย29 เคสนะครับเรามีการร่วมมือกับปปท.ปปช.อย่างจริงจังเราจะเห็นแล้วว่ามีเคสหลายเคสเลยที่มีการจับเจ้าที่ต่างๆอันนี้เรารู้เรื่องตลอดนะไร้ความร่วมมือกับเจ้าที่ปปท.ปปช.ในการจับในการเอาจริงเอาจังเลยเพราะว่าเราไม่ยอมรับต่อการทุจริตคอร์รัปชันว่าถ้ามีอย่างนี้มันไม่มีทางเลยที่เมืองจะมีประสิทธิภาพได้ที่คนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาถามว่าแล้วมีอะไรต้องปรับปรุงไหมอีกมหาศาลเลยฮะผมลองอ่านนี้เนี่ยนี่ดีนะผมชอบนะเขาบอกมาเดินซื้อของตลาดเขาบอกว่าจู่ๆเทศกิจมาหิ้วถังแก๊สยึดล่มถามว่าเกิดอะไรขึ้นบอกว่านี่ผู้ว่าจะมาก็เลยมาเก็บแต่ผู้ว่าไม่มาขายได้อย่างเงี้ยไม่ได้คือมันยังมีพฤติกรรมผักชีโรยหน้าพฤติกรรมที่ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างถาวรใช่ไหมสภาพอันนี้เราทำฟุตบาทที่เอกมัยนะเราก็พยายามทำฟุตบาทใหม่ปรากฏว่าผู้รับจ้างคุณภาพไม่ดีคนกรุงมาเราก็ไม่ได้เรื่องกลายเป็นแล้วก็หลังการแถลงก็ลงพื้นที่จริงเพิ่มเติมอีกนะแล้วอีกประเด็นที่ผู้ว่าชัดชาติแถลงเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของการปลดหนี้ BTS ส่วนต่อขยายสายสีเขียวที่ปัญหาคาราคาซังมาเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนฮะมันค้างมานานอย่างเรื่อง BTS เนี่ยซึ่งต้องขอบคุณทางสภากทมนะที่ร่วมมือกันแล้วก็สามารถปลดหนี้ตัวนี้ไปได้ 23,000 ล้านเราชำระหนี้งานระบบเราได้งาน E&M กลับมาเป็นของเราแล้วทำให้เรามีอำนาจต่อรองในอนาคตมากขึ้นว่าระบบรถไฟระบบรางของเราแล้วต่อไปก็คือต้องทำหน้าต่อแต่ยังไม่จบนะ BTS จะมีเรื่องที่อยู่ในศาลอยู่ O&M จะมีเรื่องหนี้ที่โครงสร้างพื้นฐานที่กับรัฐบาลนั้นก้าวต่อไปเราคงดูเรื่องม.44เพราะว่าคำสั่งม.44มันเปลี่ยนไปแล้วเรามีการจ่ายเงินไปแล้วมันก็ต้องเสนอรัฐบาลให้เปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกม.44ก็นำระบบรถไฟฟ้าเข้ามาอาจจะต้องสู่เข้าพรบรุ่นทุนต่างๆนี่กระบวนการที่เราดำเนินการอยู่ก็ต้องเอาประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งให้มีความโปร่งใสว่า BTS ก็คือหัวใจหลักของการเดินทางของประชาชนนะเรามีคนขึ้นอยู่ประมาณ 700,000 คนต่อวันนะถ้าทำตรงนี้ก็ต้องทำให้มันโปร่งใสแล้วก็คือคุณชัดชาติก็ยกเอาเคสของการใช้หนี้การวางระบบนะของ BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยายซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นผลงานเพราะสามารถใช้เงินของกทมจ่ายรวดเดียวเลยไม่ต้องไปรับภาระดอกเบี้ยเพิ่มแต่ที่ยังเหลืออยู่ก็คือค่าเดินรถซึ่งคุณชัดชาติบอกว่าคดีมันอยู่ในศาลซึ่งอันนี้ก็จริงครับคดีตอนนี้ยังอยู่ในชั้นศาลแล้วถ้าศาลตัดสินนะหลังจากนี้ถ้าศาลปกครองสูงสุดพิพากษาจบก็เท่ากับว่ายุติตามนั้นถ้าต้องจ่ายก็จะต้องจ่ายทีนี้แต่ประเด็นคือเมื่อสักครู่นี้คุณชัดชาติแย้มว่าเท่ากับว่าไม่ได้เลือกเดินตามม.44แล้วเพราะฉะนั้นการดำเนินการบริหารจัดการของกทมหลังจากนี้ของรถไฟฟ้าเนี่ยน่าสนใจมากเพราะเมื่อหมดสัญญาเพราะตอนนี้ไม่มีปมที่จะไปเจรจากับ BTS นะเว้นแต่ว่าถ้าศาลตัดสินว่าค่าเดินรถเนี่ยซึ่งเหลืออยู่เนี่ยก็หลายหมื่นล้านเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีเงินมาจ่ายจะทำยังไงถ้าไม่มีเงินมาจ่ายจะทำอย่างไรขอรัฐบาลให้ไหมถ้าไม่มี
ก็จะต้องเจรจากับ BTS เหมือนเดิมแต่เจรจาแน่นอนเงื่อนไขแต้มต่อรัฐทางกทมก็จะมีมากกว่าเดิมเพราะใช้หนี้เดิมไปแล้วบางส่วนนะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่เสด็จน้ำสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียวในช่วงท้ายการแถลงเมื่อวานนี้ฮะให้สื่อมวลชนซักถามด้วยว่าถ้าให้คะแนนเนี่ยนะนักข่าวเลยถามว่าให้คะแนนตัวเองเนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่ยังไงไปฟังคำตอบจากผู้ว่าชัดชาติครับ พวกป้ายรถเมล์ที่เราอยากจะปรับปรุงป้ายรถเมล์ให้มีคุณภาพดีขึ้นตอนนี้ก็ยังช้าอยู่แล้วก็ไอ้พวก cover walkway ที่ท่านรองวิศนุพูดอันนี้ก็ยังเป็นตัวที่ยังมีความล่าช้าอยู่แล้วผมว่าส่วนใหญ่เราก็เดินหน้ามีนโยบายใหม่เพิ่มเข้ามาอันไหนที่ไม่คืบหน้าจริงแล้วเรามีอัปเดตอยู่ในเว็บไซต์เราไปตามดูได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่านโยบายมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ตอนที่เราหาเสียงไว้มันอาจจะมีบางเรื่องซึ่งมันข้อมูลมันไม่ได้อัปเดตมากแล้วเราก็พยายามปรับให้มันเข้ากับสถานการณ์ขึ้นครับแต่ส่วนใหญ่ก็ทำได้ผมว่า90% ที่ได้เริ่มโครงการไปแล้วครับส่วนเรื่องให้คะแนนผมไม่ได้ถามผมใช่ไหมถามผู้บริหาร คือผมก็ให้5เหมือนเดิมนะคือผมก็คือไม่ก็กลางๆแต่เต้นส่วนสุดท้ายแล้วการให้คะแนนก็เป็นของประชาชนผมว่านะแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ที่เราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ก็นี่แหละว่าที่วัฒนธรรมไม่ต้องปรับปรุงเรื่องบูรณาการเรื่องเปลี่ยนแปลงระเบียบใช่ไหมมันไม่ทางหรอกมันตรงนี้แหละมันได้มีแรงจูงใจคุณชัดชาติให้คะแนนตัวเอง5คะแนนคุณใหญ่ค่ะนะคุณใหญ่ให้เท่าไหร่ในฐานะคนกรุงเทพมีแต่บวกเหรอมีด้านฝั่งลบได้ไหมจะให้ติดลบเลยเหรอคือ5คะแนนท่านให้5คะแนนเองเหรอด้านไหนผลงานที่เป็นรูปธรรมเหรอก็บอกว่าเต็ม10ผมก็ให้ตัวเอง5คะแนนแล้วกันอ๋อนี่ก็ยังครึ่งหนึ่งอันนี้คุณชัดชาติบอกไงท่านงานด้าน PR ท่านเอาไปเลยค่ะเต็ม10บวกให้อีก1ได้เลยแต่ผลงานการแก้ปัญหาจริงๆคนที่เลือกท่านมาเนี่ยอยากเห็นทั้งการพัฒนาแล้วก็การแก้ปัญหาด้วยหลายเรื่องมันไม่พัฒนามันไม่ได้ไปต่อยอดอย่างเช่นสถานที่ควรจะเป็นที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินที่ควรจะทำสารต่อนะคะก็กลายเป็นว่าปิ๋วเลยติดลบไปเลยขององค์อ่างใช่ช่องนนทรีด้วยนะคะท่านให้ท่าน5คะแนนนะให้ตัวเอง5อันนี้ให้ต่ำกว่านั้นคือไม่พอใจผมให้พอๆกับคุณชัดชาติแต่ถ้าโจทย์บอกว่าให้คะแนนผมเท่าไหร่กับนโยบายที่หาเสียงไว้ผมให้ติดลบเพราะสิ่งที่ท่านหาเสียงไว้นะท่านหาเสียงไว้เกินเลยไงเพราะฉะนั้นพอเขามาเป็นจริงแล้วทำไม่ได้จริงไม่ตรงปกแต่ถ้าในเกณฑ์ของอำนาจหน้าที่ปกติก็เท่านั้นก็5นะคือคนที่เลือกเนี่ยก็ควรจะทราบหลังจากนี้ว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าเนี่ยได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นไอ้ที่หาเสียงเอาไว้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคุณชาติชาติหรอกที่หาเสียงไว้ตอนนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยเกินเลยโม้หมดแล้วทำไม่ได้จริงเหมือนที่ท็อปนิวเราเคยฟันธงเอาไว้แล้วเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจจริงแต่ทีนี้พอทำตามอำนาจหน้าที่หลายเรื่องท่านก็พยายามเร่งทำไงนะอันนี้ก็ให้กำลังใจในฐานะที่ท่านพยายามทำงานเมื่อเผชิญกับข้อเท็จจริงแต่2 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไป2 ปีนะคะ2 ปีก็เหลืออีกครึ่งนึงนะก็จะได้กลับขึ้นมาหรือเปล่า5คะแนนที่เหลือนะมีนักข่าวถามด้วยนะจะตั้งพรรคการเมืองไหมบอกไม่เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ